ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกูชี่คอลเลคชันที่เป็นสีชมพูนะคะหรือว่าพิงค์สกูชี่คอลเลคชันนั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นถั่วค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะไข่นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นบัชบันค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเค้กค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลค่ะนี่นะก็คือตัวนี้เพื่อนเราอยากได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ลงขายแล้วนะคะไม่แน่เราก็จะปล่อยให้ก็ได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบไอ Hello Kitty ที่เราบอกว่าเราเกลียดนะตอนแรกเราทำคลิปปาสกุชี่ไปแล้วมันก็แบบก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นไอศกรีมค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นครึ่งตัวของตุ๊กตาไล่ฝนที่เราทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะคือมันขาดแล้วนะติดกาวแล้วอ่ะแต่มันก็ขาดเนี่ยติดกาวแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นบันค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิพีชค่ะตัวนี้เราชอบที่สุดในคอลเลคชันสีชมพูเลยนะมีเสียงรบกวนขออภัยนะคะต่อไปก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะไหนตัวนี้นะคะก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย